우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들과 함께 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 ขอทุก 하겠습니다. ท่านที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะสารภาพและยืนยันความเชื่อด้วยกันในมัทธิวบทที่16ข้อที่16ว่า 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 시편 속의 다윗이라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 เราจะ 하겠습니다. แบ่งปันหัวข้อในวันนี้ครับในหัวข้อที่ว่าดาวิดในพระธรรมสดุดี 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 ขอให้ทุก 바랍니다. ท่านอวยพรคนข้างๆของท่านครับ 예배를 따라가면 따라오는 것들이 ถ้า 있습니다. เราตามการนมัสการจะมีสิ่งที่ตามเรามาครับ 저와 여러분들의 삶이 예배가 되고 예배를 따라가면 반드시 따라오는 것이 ถ้า 있습니다. ชีวิตของเราเป็นการนมัสการและชีวิตของเราอยู่ในการนมัสการจะมีสิ่งที่ตามเรามาแน่นอนครับ 예배는 말씀을 따라가는 การ 겁니다. นมัสการคือการที่เราตามพระวจนะ 그러면 뭐가 따라오냐? 말씀 성취가 แล้ว 따라옵니다. อะไรจะตามมาครับความสำเร็จในพระวจนะนั้นก็จะตามเรามา 예배는 기도를 따라가는 겁니다. การนมัสการคือการตามการอธิษฐานครับ 그 예배에는 반드시 기도 응답이 따라옵니다. ในการอธิษฐานนั้นก็จะมีคำตอบของการอธิษฐานตามมาครับ 우리 예배는요 성령을 따라가는 겁니다. แล้วการนมัสการคือการตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ 성령을 따라갈 때 반드시 성령의 역사가 따라오는 것을 체험해야 ใน 됩니다. ตอนที่เราตามพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเราก็ต้องมีประสบการณ์กับการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเราเช่นเดียวกัน 결국은 우리가 예배가 성취되었을 때는 เพราะฉะนั้นในตอนที่การนมัสการสำเร็จ 우리의 삶 속에 예배가 성공이 되었을 때는 เมื่อในการดำเนินชีวิตของเรานั้นสำเร็จในการนมัสการ 즐겁고 기뻐야 됩니다. ก็ต้องมีความสุขและความปิติยินดีครับ 왜냐하면 하나님이 우리를 창조하신 목적이 우리와 함께 하시는 목적이 기쁘기 위한 겁니다. เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป้าหมายที่พระเจ้าทรงสร้างเราเป้าหมายที่พระเจ้าให้เราอยู่ร่วมกับพระองค์นั้น เพื่อที่จะให้เรานั้นมีความสุขครับ 그래서 서론적으로 우리가 잠시 말씀을 나누면요. เพราะฉะนั้นขอเราแบ่งปันในส่วนของบทนำนี้นะครับ 우리의 일상이 있습니다. จะมีชีวิตประจำวันของเราอยู่ครับ 우리 한 사람 한 사람의 일상이 있어요. เราแต่ละคนส่วนตัวนั้นมีชีวิตประจำวันอยู่ 매일매일 살아가는 우리의 일상이 어떻게 돼야 되느냐? ชีวิตประจำวันที่เราใช้ชีวิตอยู่ในทุกๆวันนั้นต้องเป็นยังไง 거기에 대한 답이 있어야 เรา 됩니다. ต้องมีคำตอบในส่วนนี้ครับ 그런가 하면 우리 전체의 일생이 แล้ว 있습니다. ก็จะมีชีวิตเพียงครั้งเดียวของเรา 그 우리의 전체의 일생은 무엇을 위해서 살아야 ดัง 됩니까? นั้นชีวิตที่มีเพียงครั้งเดียวของเรานั้นเราจะใช้ชีวิตไปอยู่เพื่ออะไรครับ 그 일생 속에서 일상을 살아가는 걸 두고 우리가 인생이라고 합니다. ชีวิตที่มีเพียงครั้งเดียวนั้นอยู่ท่ามกลางชีวิตประจำวัน เราเรียกสิ่งนี้รวมกันว่าเป็นชีวิต 그 인생은 어디서 와서 어디로 가는 แล้ว 인생입니까? ชีวิตนั้นเป็นชีวิตที่มาจากไหนและไปที่ไหนครับ 그래서 우리는요. เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้ว 이 땅을 살아가는 한 사람 한 사람의 인생이 참 소중합니다. ชีวิตของแต่ละคนส่วนตัวนะครับที่ดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางโลกใบนี้นั้นสำคัญมาก 왜냐하면 우리는 한 사람 한 사람으로 살아가지만 เพราะว่าเราใช้ชีวิตเป็นคนหนึ่งคน 이 땅의 인생은요 더불어 사는 인생입니다. แต่ชีวิตในโลกใบนี้เป็นชีวิตที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันครับ 그래서 우리가 살면서 영향을 주거나 아니면 영향을 받으면서 살아갈 수밖에 없어요. เพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตของเรานั้นจะได้รับอิทธิพลหรือไม่ก็ให้อิทธิพลอย่างแน่นอน 그래서 저와 여러분들이 이 땅에 세상적인 사람으로 살아가느냐 그리스도인으로 살아가느냐 그것은 분명히 구별되어야 เพ 됩니다. ราะฉะนั้นเราใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ และใช้ชีวิตเป็นคนของโลก หรือเราใช้ชีวิตเป็นคนของพระคริสต์มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ 그래서 우리는 그리스도 안에서 우리의 일상이 되어야 되고요. เพราะฉะนั้นเราต้องมีชีวิตประจำวันที่อยู่ในพระคริสต์ 그리스도를 위한 일생이 되어야 และ 되고 ต้องเป็นชีวิตเพียงครั้งเดียวที่อยู่เพื่อพระคริสต์ 그리스도로부터 시작된 우리의 인생이 되어야 และต้อง 됩니다. เป็นชีวิตที่เริ่มต้นโดยพระคริสต์ครับ 그래야만 저와 여러분들의 삶이 소망이 있고요. ชีวิตของเราถึงจะมีความหวังครับ 그로 인하여 우리들 때문에 아직도 그리스도를 알지 못하는 사람들에게 소망이 생기는 겁니다. และเพราะเราโดยผ่านเราคนที่ไม่เคยพบกับพระคริสต์จึงมีความหวังที่จะได้พบกับพระคริสต์ครับ 아마존이라는 밀림의 한 선교사가 들어갔습니다. ในพื้นที่อเมซอนนะครับมีมิชชันนารีท่านหนึ่งได้เข้าไปทำภารกิจที่นั่น 근데 그 밀림은 위험하기 때문에 แต่ว่าในป่านั้นอันตรายมาก 자기를 보호하기 위해서 총을 한 자루 갖고 들어간 거예요. เขาก็เลยพกปืนไปหนึ่งกระบอกนะครับในการเข้าไปสู่อเมซอน 사실은 누굴 해치려고 그러는 것이 아니라 자기를 보호하려고 총을 한 자루 갖고 들어갔는데 เขาพกปืนไปไม่ได้เพื่อที่จะไปทำร้ายใครนะครับแต่เพื่อที่จะปกป้องตัวเอง 그것을 본 밀림에 있는 사람들이요. แต่ว่าคนชนเผ่าที่อยู่ในอเมซอนนั้นครับ 그 선교사를 죽이려고 창을
집어든 겁니다. เขาก็เลยถือหอกขึ้นมาเพราะเห็นว่ามิชชันนารีคนนี้ถือปืนอยู่ 그럼 그리고 창으로 그 총을 갖고 온 선교사를 죽이려고 하는 거예요. แล้วเขาก็พยายามที่จะฆ่าครับ 여러분 그러면 총이 있으니까 총으로 쏴서 창을 가진 사람을 죽이는 건 쉽지요. งั้นเขาถือปืนอยู่เขายิงเขายังไงเขาก็ชนะถูกไหมครับ 근데 이 사람이 순간에 생각이 든 겁니다. แต่ว่าเขาคิดได้แบบนี้ครับ 충분히 나는 총으로 그 창을 들고 있는 사람을 죽일 수 있는데 เขาสามารถที่จะยิงใส่คนชนเผ่าสามารถฆ่าเขาได้ในตอนนี้เลย 그 창을 들고 있는 사람을 내가 총으로 쏴 죽이면 แต่ถ้าตอนนี้เรายิงคนนั้น 그 사람은 지옥을 간다는 거예요. เขาตกนรกแน่นอน 근데 내가 그 창에 맞아가지고 죽는다면 แต่กลับกันถ้าเราหมายถึงว่ามิชชันนารีคนนี้โดนแทงตาย 죽어도 나는 그래도 천국을 갈 수 있다는 ถึง 겁니다. แม้ว่าเขาจะตายเขาก็ไปแผ่นดินสวรรค์แน่นอนเหมือนกัน 그래서 그 창에 맞아서 죽었어요. เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะยอมถูกแทงครับแล้วก็ตาย 그 소식을 듣고 그 부인이 다시 밀림으로 แล้ว 들어갔습니다. เมื่อภรรยาของเขาได้รับข่าวในเรื่องนี้นะครับเขาก็ไปที่อเมซอนอีก 그래서 자기 남편이 죽은 사실을 알게 됐죠. แล้วเขาก็ได้รู้ครับว่าสามีของเขาเสียชีวิตที่ไหน 그러면서 그 창으로 총을 든 그 선교사를 죽인 사람과 대화를 แล้ว 했습니다. เขาก็ได้ไปคุยกับคนที่เอาหอกเนี่ยแทงฆ่าสามีของเขาที่เป็นมิชชันนารีครับ 그 사람은 창으로 총을 가진 선교사를 죽이고 난 다음에 늘 궁금했었어요. แล้วคนที่ฆ่ามิชชันนารีคนนี้ครับเขาตั้งคำถามอยู่ในใจเสมอ 저 사람이 나를 총으로 쏘면 내가 먼저 죽었을 텐데. ว่าถ้าเขายิงมาเขาตายก่อนแน่นอน 근데 그 궁금했던 사실을 부인을 통해서 이해가 된 แล้ว 겁니다. เขาก็เข้าใจเหตุผลครับโดยผ่านภรรยาของมิชชันนารีที่เสียชีวิตในด้วยมือของเขา 남편을 알고 있었던 부인을 통해서 설명이 된 거죠. ก็คือภรรยาของเขาอธิบายให้ฟังครับว่าทำไมสามีของเขาถึงไม่ยิง 우리 남편은 당신을 충분히 총으로 쏴서 죽일 수 있었는데 เขาก็อธิบายแบบนี้ครับว่าสามีของเขาสามารถที่จะยิงคุณให้ตายได้ 우리 남편은 이 땅에 온 목적이 뭐냐? แต่เป้าหมายที่เขามาถึงอเมซอนนี้เพื่ออะไร 그리스도 이름으로 당신들을 구원하기 위해서 온 거다. เพื่อให้ทุกท่านได้รับความรอดโดยผ่านพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ 저와 여러분들은 교회 다니는 수준이 아니라 이런 선교사처럼 그리스도인이 돼야 된다는 เพราะฉะนั้ 겁니다. นขอให้เราไม่ได้อยู่ในระดับที่แค่มาคริสตจักรครับแต่ขอให้เราเป็นคนของพระคริสต์จริง ๆ เหมือนอย่างมิชชันนารีท่านนี้ 그걸 오늘 시편의 말씀을 통해서 우리가 이해를 하면요. และถ้าเราจะเข้าใจเนื้อหาเหล่านี้โดยผ่านพระธรรมสดุดีในวันนี้ครับ 우리가 금년에 계속 인물을 나누면서 지난번에 이미 다윗에 대해서는 소개한 적이 있습니다. ปีนี้ตลอดทั้งปีเป็นปีที่เราพูดถึงบุคคลถูกไหมครับแล้วเราได้พูดถึงดาวิดไปแล้ว 근데 성경의 흐름상 지금 시편이기 때문에 시편 속에 나온 다윗에 대해서 말씀을 แต่ 나누겠습니다. ในกระแสของเพราะว่าในพระคัมภีร์คือสดุดีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะพูดถึงดาวิดในพระธรรมสดุดีครับ 그래서 먼저 시편을 이해하실 때예요. ก่อนอื่นเลยครับเวลาที่เราจะเข้าใจพระธรรมสดุดีนะครับ 시편은 전체 150권으로 나눠져 있습니다. สดุดีนั้นถูกแบ่งออกเป็น150บท 근데 이 150편의 시편을 5권으로 분리를 แล้ว 합니다. ถ้าเราแบ่ง150บทนี้ให้เป็นหนังสือ5เล่ม 1편부터 41편까지가 창세기와 비교하는 겁니다. ตั้งแต่บทที่1ถึง41นะครับจะเปรียบเทียบเป็นปฐมกาล 창세기는 여러분이 아시다시피 창조와 타락과 구원에 대해서 설명한 ป 책입니다. ฐมกาลเหมือนกับที่ทุกท่านทราบดีนะครับเป็นเล่มที่บ่งบอกถึงการทรงสร้างการเสื่อมและการได้รับความรอด 창세기 속에서 성경 66권의 전체적인 흐름이 다 나오고 있어요. และในปฐมกาลนี้บ่งบอกถึงกระแสทั้งหมดของพระคัมภีร์66เล่ม 성경 전체가 창조와 타락과 구원이라면요. ถ้ากระแสทั้งหมดของพระคัมภีร์นะครับบ่งบอกถึงการทรงสร้างการเสื่อมและความรอด 그 사실을 창세기 속에 다 담고 있는 แล้ว 겁니다. เนื้อหาความเป็นจริงทั้งหมดนี้ถูกซ่อนอยู่ในปฐมกาล 그래서 여러분들은 창세기를 통해서 창조의 시작, 타락의 시작, 구원의 시작이 무엇인지를 알아야 돼요. เพราะฉะนั้นโดยผ่านเล่มปฐมกาลนี้เราจำเป็นที่ต้องรู้ครับว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นของการทรงสร้างอะไรคือจุดเริ่มต้นของความเสื่อมและจุดเริ่มต้นของความรอด 그래서 시편을 보실 때 1편서부터 41편까지는 그 창세기의 관점에서 여러분들이 시편을 보시면 เพ 됩니다. ราะฉะนั้นในตอนที่เราอ่านสดุดีนะครับตั้งแต่บทที่1ถึง41เนี่ยขอให้เรามองดูในมุมมองของปฐมกาลครับ 그다음에 2권으로 분리되는 2편 42편부터 72편까지는요. แล้วตั้งแต่บทที่42ถึง72ครับ 여러분들이 출애굽의 관점에서 이해를 하시면 ให้ 됩니다. เราเข้าใจในมุมมองของพระธรรมอพยพครับ 출애굽기는 다시 말하면 이스라엘의 시작이죠. พระธรรมอพยพนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของอิสราเอล 하나님으로부터 선택받은 이스라엘 백성에 관한 말씀입니다. เป็นพระวจนะที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลที่เป็นประชากรที่พระเจ้าทรงเลือกไว้
창세기 속의 언약을 놓치면 노예가 될 수밖에 없다는 사실이죠. ถ้าสูญเสียพันธสัญญาในปฐมกาลไปก็จะกลายเป็นทาสอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ 그 노예에서는 무조건 해방되는 것이 가장 중요하고 우선되는 และ 겁니다. การเป็นทาสสิ่งที่เร่งรีบและสิ่งที่ต้องมาเป็นลำดับแรกคือการที่ได้รับความรอดหรือหลุดพ้นออกมาจากการเป็นทาส 그런가 하면 시편 73편부터 89편까지는요. แล้วถ้าเป็นแบบนั้นครับในสดุดีบทที่ 73 จนถึงบทที่ 89 3권으로 분류되면서 레위기의 관점으로 보시면 됩니다. ขอให้เรามองในมุมมองของเลวีนิติครับ 성경의 레위기는요. เลวีนิติในพระธรรมในพระคัมภีร์ 곧 예배의 시작이고 성소에 관한 คือ 말씀입니다. จุดเริ่มต้นของการนมัสการครับคือจุดเริ่มต้นของเต็นท์ประภาและพระวิหาร 예배가 소중하고 การนมัสการนั้นสำคัญ 그 예배에 관계된 모든 것들은 그리스도로 인하여 그리스도 안에서 이루어지는 และทุก 것들입니다. สิ่งทุกอย่างที่เชื่อมโยงกับการนมัสการนั้นอยู่ในพระคริสต์และโดยพระคริสต์ครับ 그런가 하면 시편 90편에서부터 106편까지는요. บทในบทที่ 90 ถึง 106 นะครับ 민수기의 관점에서 ให้มองดูในมุมมองของการดานวิถี 이제 언약을 붙잡고 선택된 백성으로서 하나님이 원하시는 예배를 통해서 가나안 정복을 하는 겁니다. โดยผ่านการนมัสการโดยผ่านการที่เป็นประชากรที่พระเจ้าทรงเลือกจะทำการพิชิตแผ่นดินคานาอัน 그리고 107편부터 150편까지는요. 신명기에 관한 말씀입니다. ตั้งแต่บทที่ 107 จนถึง 150 นะครับเป็นเรื่องราวขอให้เรามองในมุมมองของเฉลยธรรมบัญญัติครับ 신명기는 새로운 말씀의 조명이고 시작이죠. เฉลยธรรมบัญญัตินั้นเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของพระวจนะ 그래서 여러분들이요. 창세기서부터 신명기까지 모세 오경이 모든 성경의 기초가 되어야 됩니다. เพราะฉะนั้นตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงเฉลยธรรมบัญญัติหรือก็คือพระธรรมเบญจมาศนะครับขอให้เราเข้าใจว่านี่คือองค์ประกอบทั้งหมดของพระคัมภีร์ 그래서 다시 한번 말씀드리면 ถ้าพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ 창세기 속에서 하나님의 시작 곧 언약의 시작을 이해하셔야 ใน 되고요. ปฐมกาลขอให้เราเข้าใจการเริ่มต้นหรือการทรงสร้างของพระเจ้า 출애굽기를 통해서 저와 여러분들이 선택받았다는 사실이 믿어져야 됩니다. โดยพระธรรมอพยพขอให้เราเข้าใจได้จริงๆครับว่าเราเป็นประชากรที่พระเจ้าทรงเลือก 그 선택받은 자의 특권이 예배입니다. และสิทธิอำนาจพิเศษที่เราได้รับหรือผู้ที่ได้รับการทรงเลือกได้รับนั่นคือการนมัสการครับ 선택받은 자가 드리는 예배는요. 내가 죽고 다시 사는 และ 겁니다. การนมัสการของผู้ที่ได้รับการเลือกคือการที่เราตายและเป็นขึ้นมาจากความตาย 그런 사람들에게 예배에 성공한 예배에 승리한 사람들에게 하나님이요 가나안 정복을 맡기시는 거예요. และเราผู้ที่มีความสำเร็จในการนมัสการพระเจ้าจึงมอบการพิชิตแผ่นดินคานาอันให้แก่พวกเขา 그때 แล้วในตอนนั้นเอง 말씀으로 가나안을 정복하는 겁니다. เราจะพิชิตคานาอันนั้นด้วยพระวจนะ 물론 그 가나안 정복은 지금 우리의 현장입니다. แน่นอนครับว่าพิชิตคานาอันในยุคนี้คือทุ่งนาของเราครับ 이스라엘 백성들에게 있어서 가나안 정복은 끝이 아니고 새로운 เพ 시작입니다. ราะสำหรับอิสราเอลแล้วการที่เขาพิชิตแผ่นดินคานาอันนั้นมันไม่ใช่จุดจบแต่มันคือจุดเริ่มต้นใหม่ 저와 여러분들에게 맡겨진 현장을 정복하는 것이 끝이 아니라 그때서부터 본격적으로 그 현장을 누리는 겁니다. ทุ่งนาของเราก็เช่นเดียวกันครับไม่ใช่เพียงแค่การพิชิตและจบไปแต่คือการที่เราจะพิชิตและชื่นชมยินดีอยู่ในทุ่งนานั้น 그 시편 속에서 다윗을 보는 겁니다. แล้วในสดุดีนี้ครับเราจะมองดูถึงดาวิดด้วยกัน 150편을 전부 다 다윗이 쓴 것은 아닙니다. ทั้ง 150 บทนะครับไม่ใช่ว่าดาวิดเป็นคนเขียนทั้งหมด 그러나 그 150편 중에 73편에 시를 썼기 때문에 다윗의 시로 일반적으로 이야기를 แต่ 합니다. เนื่องจากว่า 73 บทเป็นบทที่ดาวิดเขียนส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าเป็นพระธรรมสดุดีของดาวิด 그래서 여러분들이요 다윗을 이해하기 전에 먼저 다윗의 그 가계, 다윗의 그 가문의 계보, 족보를 좀 이해하셔야 เพ 됩니다. ราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้าใจดาวิดนะครับขอให้ทุกท่านเข้าใจถึงเชื้อสายของดาวิดก่อน 여러분 저와 여러분들의 알기로 다윗의 가문은 참 파란만장한 가문입니다. ถ้าเรามองดูและทุกท่านก็น่าจะทราบดีครับว่าชีวิตของดาวิดนั้นเป็นชีวิตที่ผันผวนขนาดไหน 다윗의 위로 오벳, 이세 오벳 이런 분들이 나오죠. พ่อของดาวิดที่เป็นเจสซีและพ่อของเจสซีที่เป็นโอเบด 거기엔 우리가 잘 알고 있는 แล้วในเชื้อสายของเขาครับก็มีคนที่เรารู้จักกันดี 루시라는 여자가 나오고 라합이라는 여자가 มี 나옵니다. ทั้งคนที่ชื่อว่านางรูธและลาหับครับ 그들은요 พวกเขาเหล่านี้ 도덕적 윤리적으로는 예수님의 족보 속에 오를 수 없는 사람들이에요. ถ้าดูในด้านของคุณธรรมจริยธรรมเขาไม่สามารถที่จะอยู่ในลำดับพงขององค์พระเยซูคริสต์ได้เลยด้วยซ้ำครับ 또한 그들은 상처도 많고 영적 문제도 많은 사람들이라고 봅니다. แล้วสามารถมองเห็นได้แบบนี้ครับว่าพวกเขาเป็นคนที่มีบาดแผลเยอะและมีปัญหาฝ่ายวิญญาณเยอะ
룩 같은 경우는 아시다시피 너무 모압 지방의 족속이다 보니까 사람들로부터 멸시를 받은 삶이지요. อย่างนางรูธครับเขาเป็นชาวต่างชาติที่เป็นเมืองโมอับนะครับเพราะฉะนั้นเขาได้รับการข่มเหงจากคนมากมาย 라합은 그 성경의 신분을 기생이라고 표현을 하고 แล้ว 있습니다. ในนางราหับครับในพระคัมภีร์บอกว่าเขาเป็นหญิงโสเภณี 그렇다면 그 사람들의 삶은 평범한 삶은 ถ้า 아니죠. เป็นแบบนั้นชีวิตของพวกเขาไม่ใช่ชีวิตของคนทั่วไปแน่นอนถูกไหมครับ 그래서 특히나 다른 사람들보다 영적 문제와 상처가 더 많은 사람일 수 นั่น 있습니다. หมายความว่าเขาอาจจะมีปัญหาฝ่ายวิญญาณมากกว่าคนอื่น และมีบาดแผลมากกว่าคนอื่นได้ครับ 근데 한편으로 보면 그런데요. 다른 한편으로 보면 ถ้าเรามองแค่ฝั่งเดียวมันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเรามองทั้งสองฝั่ง 그들은 그렇기 때문에 더욱더 다른 사람들보다 더 큰 믿음을 은혜로 받은 เพราะ 사람들입니다. พวกเขาอยู่ในสภาพการแบบนั้นเขาจึงได้รับความเชื่อที่เป็นพระคุณมากยิ่งกว่าคนอื่น 그래서 저와 여러분들이 봤을 때에는요. เพราะฉะนั้นในมุมมองของพวกเราครับ 우리 개인 자신이나 우리 주변의 사람들을 볼 때 ไม่ว่าเราจะมองดูตัวเราเองหรือมองดูคนรอบข้างเรา 상처가 많고 영적 문제가 많은 사람일수록에 ยิ่งเป็นคนที่มีบาดแผลเยอะและปัญหาฝ่ายวิญญาณเยอะ 복음만으로 들어오기만 하면 ถ้าเขาคนนั้นได้เข้ามาอยู่ในข่าวประเสริฐจริง 그리스도를 통해서 하나님과 함께하기만 하면 ๆ เพียงแค่อยู่ร่วมกับพระเยซูคริสต์จริง 하나님 일에 더욱더 크게 쓰임받는 사실을 우리는 말씀을 통해서 기록된 성경을 통해서 확인하는 겁니다. ๆ เราจะได้ยืนยันอย่างชัดเจนครับในสิ่งที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ว่า พวกเขาเหล่านั้นจะถูกใช้ยิ่งใหญ่กว่าใคร 그래서 제가 그 다윗의 아버지 2세 되시는 분을 곰곰이 묵상해 보면요. 그분 또한 많이 달라요. แล้วอาจารย์ก็เลยลองไปไข้ควรในเรื่องราวของเจสซีที่เป็นบิดาของดาวิดดูครับเขาก็เป็นคนที่แตกต่างจากคนอื่นเช่นกัน 그 블레셋과의 전쟁이 있었을 때예요. ในตอนที่มีสงครามกับฟิลิสเตียครับ 그 2세는 아들 8명 중에 장자 3명, 위로부터 3명을 전쟁터에 보냈습니다. ในตอนที่มีสงครามเจสซีกับมีบุตร8คนแต่ส่งบุตรหัวปี3คนออกไปรบ 그때만 해도 그 시절만 해도 장자라는 것은 대단한 존재예요. ในยุคสมัยนั้นนะครับการที่เป็นบุตรหัวปีเนี่ยเป็นตัวตนที่สำคัญมาก 장자를 통해서 가문이 이어졌기 때문에 ๆ เพราะว่าโดยผ่านบุตรหัวปีสายตระกูลถึงจะถูกสืบต่อไป 많은 아들 중에 장자를 굳이 안 보내도 되는데 위로부터 삼형제를 보낸 겁니다. มีพี่น้องตั้งหลายคนแต่เขาส่งคนที่อายุเยอะที่สุด3คนออกไปสู้รบ 그리고 거기에 또 자기가 사랑하는 그리고 분명히 기름 부어서 왕이 될 것으로 확신한 다윗을 또 현장에 보낸 거예요. แล้วมากไปกว่านั้นครับยังจะส่งดาวิดที่เขารักมากที่สุด และรู้ว่าเขาได้รับการเจิมออกไปที่สนามรบอีก 그 보통 아버지와는 다른 아버지라고 생각됩니다. นั่นหมายความว่าเขาเป็นบิดาที่แตกต่างจากบิดาอื่น 그래서 우리가 그 사람을 알 때는요, 그 사람의 가계를 아는 게 굉장히 중요한 거예요. ๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะรู้จักคนนั้นนะครับเราจำเป็นที่ต้องรู้จักเชื้อสายของเขา 그 사람을 판단하는 것이 아니라 그 사람을 이해하기 위해서는 그 사람의 가문 가정을 보는 것이 굉장히 좋은 겁니다. ไม่ใช่เพื่อการตัดสินเขานะครับแต่เพื่อที่เราจะเข้าใจเขาเราจำเป็นที่ต้องรู้จักเชื้อสายของเขา 그런가 하면요, 다윗의 형들은요, งั้นพี่น้องของดาวิดครับ 다윗을 두고 교만하다 그랬습니다. เขาบอกดาวิดว่าดาวิดนั้นหญิงยโส 여러분, 비록 피를 나는 형제라도요, ถึงแม้ว่าจะเป็นพี่น้องที่มีสายเลือดเดียวกันนะครับ 그 피 이전에 중요한 것이 뭐냐면 복음 안에서의 참 형제가 돼야 된다는 แต่ 겁니다. สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าเชื้อสายนั้นคืออะไรคือการที่เป็นพี่น้องกันในข่าวประเสริฐสิ่งนี้ต้องมาก่อนครับ 그 동생으로서 전쟁터에 찾아온 그 동생을 보고 교만하다고 할 이유가 없습니다. จริงๆมันไม่มีเหตุผลที่ต้องไปด่าน้องชายที่เอาอาหารมาส่งให้กับเขาว่าหญิงยโสเลย 근데 그 형이 돼가지고 착한 동생한테 교만하다고 하는 것은요, แต่คนที่เป็นพี่แต่กลับด่าน้องตัวเองว่าหญิงยโส 곧 권력 앞에서 사랑 앞에서 물질 앞에서는요, นั่นหมายความว่าต่อหน้าอำนาจต่อหน้าเงินและต่อหน้าความรัก 피를 나누는 형제라도 แม้กระทั่งเป็นพี่น้องที่ร่วมสายเลือดกัน 사랑하기 힘들다는 겁니다. ก็ยากที่จะรักกันครับ 또 우리 자신도 마찬가지고 우리 주변의 사람들을 보면서요, เพราะฉะนั้นตัวเราเองก็เช่นเดียวกันแล้วเวลาเรามองดูคนรอบข้างของเรานะครับ 권력이 많으면 많을수록 물질이 많으면 많을수록 ยิ่งเขามีอำนาจมากขนาดไหนยิ่งเขามีเงินทองมากขนาดไหน 좋은 형제 자매 관계를 유지하는 것이 힘들다는 사실을 여러분들이 이해하셔야 됩니다. การที่เขาจะรักษาความสัมพันธ์ของพี่น้องที่ดีไว้ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากครับ 근데 다윗은 감사하게도요, แต่ว่าสิ่งที่น่าขอบพระคุณคือดาวิด 그런 육신적인 가문의 족보도 있었지만 그보다 앞선 것이 뭐냐,
영적인 가계의 족보예요. เขามีเชื้อสายด้านเนื้อหนังก็จริง แต่ก่อนหน้านั้นเขามีเชื้อสายที่เป็นฝ่ายวิญญาณก่อนครับ 다윗은 누구보다도 하나님을 섬겼고 ดาวิดเป็นคนที่นับถือพระเจ้ามากยิ่งกว่าใคร 은혜로 말미암아 아직 오시지도 않은 그리스도를 만났고 깨달았어요. โดยผ่านพระคุณนะครับเขาได้มองเห็นพระคริสต์ที่ยังไม่มาแต่เขามองเห็นล่วงหน้า 그런가 하면 최고의 선지자 사무엘을 만난 และ 겁니다. เขาได้พบกับผู้ปุโรหิตผู้เผยพระวจนะอย่างซามูเอล 그래서 여러분들이 늘 잊지 마셔야 될 것은 เพ 뭐냐면 ราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องห้ามลืมเลยคืออะไร 우리야 우리 후대들에게 전달해줘야 될 내용이 뭐냐? สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังนั้นคืออะไร 우리는 이 땅을 살아가면서 환경이 굉장히 중요합니다. เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้สภาพแวดล้อมสำคัญมากครับ 근데 그 환경은요 겉으로 보여지는 환경보다 แต่ว่าสภาพแวดล้อมที่ตามองเห็น 내 주변에 누가 있느냐 그 환경이 가장 중요한 환경입니다. ไม่ได้สำคัญไปมากกว่าการที่สภาพแวดล้อมของเรานั้นมีใครอยู่ข้างกายเราครับ 다시 말해서 나와 관계되는 인간 관계가 어떻게 돼 있느냐가 가장 좋은 환경이라는 หรือ 겁니다. ถ้าพูดใหม่ก็คือความสัมพันธ์มนุษย์ของเรานี่แหละครับคือสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุด 내가 비록 아무 배경도 없고 아무리 좋지 않은 환경을 가졌다 손치더라도 ถึงแม้ว่าสภาพแวดล้อมของเราจะไม่ดีเลย 하나님이 나와 함께 하시고 แต่พระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเรา 내가 그리스도의 비밀 속에 있고 และเราอยู่ในความล้ำลึกขององค์พระเยซูคริสต์ 내 주변에 말씀을 나눌 동역자가 있다면 그것은 최고의 환경입니다. และรอบข้างเรามีคนที่เราสามารถที่จะแบ่งปันพระวจนะได้ มีผู้ร่วมพันธกิจ นั่นคือสภาพแวดล้อมที่ยอดเยี่ยมที่สุดครับ 그렇다면 반대는 뭡니까? งั้นกลับกันแหละครับสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันคืออะไร 세상에 아무리 많은 물질을 갖고 권력을 가졌다 손치더라도 ถึงแม้ว่าจะบอกว่ามีอำนาจและทรัพย์สมบัติมากมายในโลกใบนี้ 하나님이 함께하지 않고 그리스도의 비밀이 없고 내 주변에 동역자가 없다면 แต่พระเจ้าไม่ได้อยู่ร่วมกับเขาไม่มีใครที่สามารถที่จะร่วมพันธกิจกับเขาได้ และไม่ได้อยู่ในความล้ำลึกขององค์พระเยซูคริสต์ 그 삶은 어려운 삶이요 소망 없는 삶입니다. ชีวิตนั้นคือชีวิตที่ยากลำบากและเป็นชีวิตที่ปราศจากความหวังครับ 그래서 여러분들은 다윗의 가계를 통해서요 다시 한번 시편의 저자인 다윗을 이해하셔야 됩니다. เพราะฉะนั้นโดยผ่านเชื้อสายของดาวิดนะครับขอให้เราเข้าใจดาวิดผู้เขียนพระธรรมสดุดีครับ 다윗에게는 목동 시절이 있었어요. ในช่วงวัยของเขาครับมีช่วงที่เขาเป็นคนเลี้ยงแกะ 다윗의 목동 시절은 어떤 ใน 시절이었느냐? ช่วงที่เขาเป็นคนเลี้ยงแกะนั้นเป็นช่วงเวลาแบบไหน 육신적으로 봤을 때 가장 연약한 시간이었습니다. ในด้านเนื้อหนังนะครับเขาอยู่ในสภาพการที่อ่อนแอที่สุด 그 양을 키우면서요 เขาเลี้ยงแกะครับ 그 양의 연약함을 받고 เขามองเห็นถึงความอ่อนแอของแกะ 양을 다스리는 목자의 위치에서 แล้วในมุมมองของเขาที่เป็นคนเลี้ยง 감사하게도 하나님을 깨닫게 된 거죠. เขาได้ตระหนักถึงพระเจ้าครับ 그래서 다윗은 이야기합니다. นั่นเป็นเหตุผลที่ดาวิดจึงสารภาพแบบนี้ครับ 하나님은 나의 목자시니 내게 부족함이 없도다. เพราะพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจดังเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจึงไม่ขัดสน 연약할 때 하나님을 진정으로 만난 겁니다. ในตอนที่อ่อนแอเขาได้ค้นพบพระเจ้าจริงๆครับ 여러분 우리가 언제 만나느냐? เราได้พบกับพระเจ้าตอนไหนครับ 로마서 5장 6절에 보니까 ถ้าเราดูในพระธรรมโรมบท 우리가 ที่5ข้อ 연약했을 때 6ในตอนที่เราอ่อนแอ 약속대로 기약한 대로 ตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ 그리스도께서 경건하지 않은 자를 위하여 죽으셨도다 그랬어요. พระคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราผู้อ่อนแอเหล่านั้น 우리가 경건할 능력조차 없을 그때에 ในตอนที่เราไม่สามารถที่จะเป็นคนชอบธรรมได้เลย 우리가 연약할 때 그리스도께서는 우리를 위해서 죽으시고 우리를 사랑하신 ใน 겁니다. ตอนที่เราอ่อนแอพระคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์ตายเพื่อเราและให้เราได้รับความรอด 언제가 우리가 하나님을 진정으로 만나는 때냐? 내가 연약할 때 만나는 때가 가장 소중한 แล้ว 때입니다. เวลาไหนเป็นเวลาที่สำคัญที่สุดที่เราได้พบกับพระเจ้าคือเวลาที่เราอ่อนแอครับ 그런 연약한 가운데 있었던 자기를 선택해 주신 그 하나님께 다윗은 감사한 삶을 사는 거예요. แล้วดาวิดจึงใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางขอบพระคุณ พระเจ้าที่ทรงเรียกเขาและเลือกเขาในตอนที่เขาอ่อนแอ 연약한 삶을 살면서 하나님을 바라볼 때 하나님은요 그 사람을 강건하게 하기 위해서 사건을 ใน 일으키십니다. ตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความอ่อนแอ แต่มองไปที่พระเจ้านะครับ พระเจ้าจะให้เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคนนั้น 그것이 우리가 잘 알고 있는 골리앗 เพื่อ 사건이지요. ให้ชีวิตของเขาเข้มแข็งมากขึ้น โดยผ่านเหตุการณ์ของโกลิอัทที่เรารู้จักกันดีครับ 저와 여러분들이 우리의 연약함을 인정하고 고백해야 됩니다. เราจำเป็นที่จะต้องสารภาพในความอ่อนแอของเราครับ 그래서 그 자리에서 우리는 하나님을 바라봐야 됩니다. แล้วในณที่นั่นที่เราอยู่เราต้องมองไปสู่พระเจ้าครับ 그 바라봄이 하나님이 봤을 때 정말 믿어졌을 때요 하나님은요 사건을 일으키셔서 연약한 우리를
강건하게 만드시는 거예요. แล้วในตอนที่เราเชื่อในความจริงในเรื่องนี้จริง ๆ พระเจ้าถึงจะใช้เราที่อ่อนแอและสารภาพในสิ่งนั้น 그러한 목동 시절을 거쳐서 다윗이 왕이 된 겁니다. แล้วหลังจากที่เขาไปเลี้ยงแกะครับเขาได้กลายเป็นกษัตริย์ครับ 그래서 중요한 것은 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญนั้นคืออะไร 왕이 되는 거는 많은 사람들이 왕이 될 수 없지요. การเป็นกษัตริย์เนี่ยไม่สามารถที่จะมีหลายคนได้ถูกไหมครับ 지도자라는 건 많은 사람이 지도자가 될 수 있는 것이 아닙니다. ผู้นำก็เช่นกันไม่ได้หมายความมีคนหมู่มากจะสามารถเป็นผู้นำได้ 이 땅에 선택받은 왕, 선택받은 지도자는요 많지 않아요. คนที่ถูกกษัตริย์ที่ถูกเลือกและผู้นำที่ถูกเลือกในแผ่นดินนี้มีไม่เยอะครับ 그래서 우리는 그 많지 않은 사람들을 두고 왕이라고 부르고 지도자로 부르는 และ 겁니다. คนเหล่านั้นที่มีไม่เยอะเราเลยเรียกพวกเขาว่าเป็นกษัตริย์และเป็นผู้นำ 근데 중요한 것은 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญนั้นคืออะไร 그 왕이 되기 전에 지도자가 되기 전에 준비하는 것이 ก่อน 중요합니다. ที่เขาจะเป็นกษัตริย์ก่อนที่เขาจะเป็นผู้นำการเตรียมของเขานั้นสำคัญกว่าครับ 우리가 우리의 후대들, 우리의 렘넌트들에게 가장 전해야 될 내용이 바로 이 นี่ 내용입니다. คือหนึ่งในเนื้อหาที่เราจำเป็นที่จะต้องส่งต่อและถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังหรือแรมนั้นของเรา 우리의 후대들을 우리의 미래의 지도자들로 세워야 되는데요. ว่ารุ่นหลังของเราจะกลายเป็นผู้นำในอนาคต 지도자가 되기 전에 먼저 준비시키는 것이 가장 แต่ 중요합니다. ก่อนที่เขาจะเป็นผู้นำเราต้องเตรียมให้กับพวกเขาก่อนครับ 다시 말해서 지도자와 왕은요 준비된 왕, 준비된 지도자가 되어야 되는 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นการจะเป็นผู้นำต้องเป็นผู้นำที่ถูกเตรียมพร้อม การจะเป็นกษัตริย์ก็ต้องเป็นกษัตริย์ที่ถูกเตรียมพร้อมแล้ว 그래서 나름 많이 준비된 왕이 다윗 왕이었어요. แล้วหนึ่งในกษัตริย์ที่ค่อนข้างจะได้รับการเตรียมพร้อมก็คือดาวิดครับ 여러 가지 사건을 통해서 많이 준비되긴 했습니다. โดยผ่านเหตุการณ์ต่างๆ เขาถูกเตรียมในหลายๆด้าน 그러나 다윗이 왕이 된 후를 보면요 แต่ถ้าเราดูหลังจากที่ดาวิดได้ขึ้นของราชย์ 완전한 준비는 เรา 아니었습니다. จะเรียกว่าเป็นการเตรียมอันสมบูรณ์แบบก็ไม่ได้เหมือนกันครับ 다윗이 왕이 된 후에 저지른 범죄는요 เพราะว่าสิ่งที่ดาวิดได้ทำหลังจากที่เขาได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ 일반 사람들이 저지른 범죄와는 좀 차원이 달라요. เป็นการทำบาปที่แตกต่างกับคนธรรมดาครับ 한 번의 죄가 엄청난 큰 죄를 진 겁니다. เพราะบาปครั้งเดียวที่เขาทำนั้นเป็นบาปที่ใหญ่หลวงมาก 우레아 장군의 부인 바세바를 유혹해서 지은 죄는요 ๆ บาปที่ล่อลวงภรรยาของอูเลียของบาเซบามาเป็นภรรยาของตน 자기의 신분을 놓친 죄예요. นั่นคือบาปที่สูญเสียตำแหน่งของตัวเองครับ 왕으로서 왕이 해야 될 일을 안 했기 때문에 เพราะว่าเขาไม่ทำในสิ่งที่กษัตริย์ควรทำ 지은 죄가 그 죄의 시작이 된 겁니다. กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความบาปที่เขาได้ทำลงไปครับ 결국은 자기 안에 있었던 음란으로부터 시작된 죄입니다. เพราะฉะนั้นมันเป็นเริ่มต้นมาจากตัณหาที่อยู่ในตัวของเขา 그 음란은 거짓을 불렀고 แล้วตัณหานั้นตามมาด้วยการหลอกลวง 그 거짓은 분노와 혈기를 불렀어요. และการหลอกลวงนั้นมาถึงการคับแค้นใจ 여러분 이거는 어떻게 보면 순서가 될 수 있습니다. สิ่งนี้มันอาจจะเป็นลำดับก็ได้นะครับ 내 정체성을 놓칠 때 ถ้าเราสูญเสียตัวตนของเรา 우리를 가장 유혹하는 것은 뭐냐? สิ่งที่ล่อลวงเรามากที่สุดคืออะไร 물질이요 음란입니다. คือทรัพย์สินและตัณหาครับ 그러나 다윗은 물질로는 충분했기 때문에 แต่เนื่องจากดาวิดนั้นเพียงพอในทรัพย์สินอยู่แล้ว 음란으로부터의 공격을 받은 เขา 거죠. ได้ถูกโจมตีในด้านของตัณหา 그 음란으로 들어가게 되면 음란 자체가 거짓입니다. และเมื่อเข้าไปสู่ตัณหาครับตัณหานั่นแหละคือการหลอกลวง 그래서 거짓으로 또 그 죄를 더 짓게 되는 거죠. แล้วใช้การหลอกลวงนั้นทำให้ทำบาปมากยิ่งขึ้น 거짓이 거듭되면 และเมื่อการหลอกลวงนั้นเกิดขึ้นซ้ำ 그것이 분노가 되고 혈기가 되는 ๆ 거죠. จะกลายเป็นความโกรธแค้นและโมโหครับ 그래서 마지막에 사람은 어떻게 망하느냐? 교만으로 망하는 겁니다. ท้ายที่สุดมนุษย์คนนั้นจะพินาศโดยผ่านอะไรโดยผ่านการหยิ่งยโสครับ 그래서 다윗은 하나님 앞에서 크게 두 번의 죄를 지었어요. เพราะฉะนั้นดาวิดนั้นได้ทำบาปอันใหญ่หลวงต่อหน้าพระเจ้าถึง2 ครั้ง 바세바 사건을 통해서 죄를 지었고 โดยผ่านเหตุการณ์ของบัตเชบา 마지막에 전쟁에 나가기 전에 인구 조사를 한 것이 하나님 보기에 굉장히 큰 죄입니다. แล้วตอนท้ายก่อนที่เขาจะออกไปทำสงครามนั้นเขานับจำนวนประชากร นี่คือความบาปใหญ่หลวง2 อย่างที่ทำต่อหน้าพระเจ้า 전쟁은 사람이 하는 것 같지만 하나님이 하시는 거기 때문에 하나님을 믿어야 되는데 เพราะว่าสงครามคือสิ่งที่พระเจ้าทำ 인구 조사를 했다는 것은 자기 자신을 믿은 거고 세상을 믿은 거죠. แต่การที่ดาวิดนับจำนวนประชากรนั่นหมายความว่าดาวิดเชื่อมั่นในตัวเองไม่ได้เชื่อในพระเจ้า 하나님을 믿는 사람들이 하나님의 법을 따라가야 하나님의 사람인데 세상을 따라 세상의 법을 따라서 세상의 사람이 됐기 때문에 죄를 지은 겁니다. ผู้ที่เชื่อพระเจ้าต้องตามกฎเกณฑ์ของพระเจ้า
แต่กลับกันผู้ที่เชื่อพระเจ้ากลับตามกฎเกณฑ์ของโลกนั่นคือการทำบาปต่อหน้าพระเจ้าเช่นกันครับ 또 우리는요 เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้ว 또한 우리 후대들에게 전할 내용은요 แล้วเนื้อหาที่เราจำเป็นที่ต้องส่งต่อให้กับคนรุ่นหลัง 앞으로 지도자가 돼서 더 많이 가지면 가질수록 ยิ่งพวกเขากลายเป็นผู้นำและมีมากขึ้นขนาดไหน 더 힘이 세면 세질수록 ยิ่งเขามีอำนาจมากขึ้น 오히려 연약할 때보다 하나님이 더 필요한 사실을 우리는 우리 후대들에게 반드시 전달해야 เราต้อง 됩니다. ส่งต่อความจริงนี้อย่างชัดเจนแก่คนรุ่นหลังครับว่า ยิ่งพวกเขามีมากขึ้น ยิ่งพวกเขามีอำนาจมากขึ้น ช่วงเวลานั้นแหละคือช่วงเวลาที่จำเป็นพระเจ้ามากยิ่งกว่าตอนที่เขาอ่อนแอ 그것이 부족하면요 ถ้าสิ่งนี้ขัดสนนะครับ 어쩔 수 없이 우리는요 또 위에 우리의 앞선 사람들을 따라갈 수밖에 없는 ท้ายที่สุด 겁니다. แล้วเราก็จะเป็นตามบัมพบุรุษของเรา 지금 현재의 조사를 내리려면 ถ้ามองดูสถิติตอนนี้นะครับ 성공한 지도자들 특별히 그 중에서 이 교회에 관련된 지도자들 중에 4분의 3이 성공하고 나서 타락했다고 합니다. เราผู้นำในโลกใบนี้ แต่มากไปกว่านั้นเราผู้นำที่เกี่ยวข้องกับคริสเตียนนะครับ3 ใน 4 เมื่อเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาจะเสื่อม 그것이 지금의 조사 내용이라면요 แล้วถ้านั่นคือสถิติในปัจจุบันครับ 세상은 갈수록 더 악해지고 강팍해지기 때문에 โลกใบนี้จะเข้าสู่ยุคสุดท้ายมากขึ้น และจะชั่วร้ายมากยิ่งขึ้น 앞으로 20년 후, 30년 후에는 ใน 20 ปีต่อมา 30 ปีต่อจากนี้ 4분의 3이 타락하는 것이 아니라 4분의 4 전체가 다 타락한다고 생각하셔도 3 됩니다. ใน 4 นะครับที่เสื่อมในตอนนี้ แต่ในยุคอนาคต 4 ใน 4 หรือทั้งหมดนั่นแหละจะเสื่อมเมื่อประสบความสำเร็จ 그렇기 때문에 우리 믿는 자들만큼이라도 เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเราที่เป็นผู้เชื่อ 우리의 후대들을요 เรา 준비된 지도자로 준비시켜서 지도자를 만들어야 됩니다. ต้องเตรียมให้คนรุ่นหลังของเรา ให้พวกเขาสามารถที่จะเป็นผู้นำได้จริงๆครับ 그것이요 타락할 수밖에 없는 타락한 이 세상을 보면서 우리가 배워야 되는 교훈입니다. นี่คือบทเรียนที่เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้โดยผ่านการที่มองเห็นโลกใบนี้ที่กำลังเสื่อมอยู่ 그래서 성경은 다윗을 두고 뭐라고 표현하느냐? เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ถึงอธิบายดาวิดว่าเป็นแบบไหน 하나님의 마음에 합한 자라고 이렇게 표현을 합니다. เขาเป็นผู้ที่ถูกใจพระเจ้าครับ 그 다윗의 마음에 하나님의 마음에 합한 자 다윗이 쓴 시편의 내용은요 간단하게 요약을 하면 세 가지예요. หรือผู้ที่ใจของพระเจ้าชื่นชอบนะครับ ถ้าเราดูในเนื้อหาของพระธรรมสดุดีที่ดาวิดเขียนนะครับ เราสามารถสรุปออกมาได้เป็น3ข้อย่อย 첫째가 뭐냐? อย่างแรกคืออะไร 다윗은 그 누구보다도 하나님에 대한 절대 주권을 믿은 자입니다. ดาวิดเป็นคนที่เชื่อในสิทธิอำนาจโดยเด็ดขาดของพระเจ้ามากยิ่งกว่าใครครับ 중요한 것은 절대 주권을 믿고 감사했는데요. แต่สิ่งที่สำคัญคือเขาเชื่อในสิทธิอำนาจโดยเด็ดขาดและขอบพระคุณ 진짜 믿었다는 증거, 진짜 감사했다는 증거가 뭐냐? แต่หลักฐานที่บ่งบอกว่าเขาเชื่อจริงๆ และขอบพระคุณจริงๆ มันคืออะไร 믿음이 순종으로 나타난 거예요. มันคือความเชื่อปรากฏออกมาเป็นการเชื่อฟังครับ 감사가 기쁨으로 나타난 และ 거예요. การขอบพระคุณนั้นปรากฏออกมาเป็นความปิติยินดี 저와 여러분들은 절대 주권을 믿는 믿음으로 끝나는 것이 아니고요. ของเราอยากให้มันจบที่เชื่อในสิทธิอำนาจโดยเด็ดขาดของพระเจ้าและจบไป 그 믿음이 우리의 삶의 순종으로 แต่ขอให้ความเชื่อนั้นกลายเป็นการเชื่อฟังในชีวิตของเรา 그 감사가 감사할 수 없을 때에도 우리가 감사할 수 있는 기쁨으로 증거로 나타나야 และ 됩니다. การขอบพระคุณจะกลายเป็นการขอบพระคุณแม้กระทั่งเราไม่สามารถไม่มีอะไรจะขอบพระคุณเลย แต่ปรากฏออกมาเป็นความยินดี 그것이 저와 여러분들이요 다윗의 시편을 통해서 우리가 깨달아야 되고 우리가 성취해야 될 말씀입니다. นี่คือพระวจนะที่เราจะไปเที่ยวต้องตระหนักโดยผ่านพระธรรมสดุดีนี้ครับ 그런가 하면 두 번째로요. แล้วถ้าเป็นแบบนั้นในอย่างที่สอง 아까도 말씀드렸지만 다윗의 죄는 다른 일반 사람들보다 훨씬 더 큰 죄일 수 เหมือน 있어요. กับที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับว่าบาปของดาวิดนั้นอาจจะยิ่งใหญ่กว่าคนทั่วไป 그래서 다윗은 그 사실을 알았기 때문에 철저한 참회를 했고 철저한 회개를 했어요. และเพราะว่าดาวิดรู้ถึงสิ่งนี้ครับเขาได้กลับใจอย่างแท้จริงและสำนึกผิดต่อตัวเองอย่างแท้จริงครับ 여러분 우리는 연약해서 죄를 지을 수 ทุกท่านครั 있습니다. บเราอ่อนแอเราทำบาปได้ 근데 죄를 지을 때마다 우리는 철저한 참회를 하고 철저한 회개를 해야 되는데요. แต่ว่าในทุกครั้งที่เราทำบาปนั้น เราจำเป็นที่จะต้องสำนึกผิดจริง ๆ และกลับใจจริง 반드시 그 사실이 증거로 나타나야 ๆ 됩니다. และความเนื้อหาในเรื่องราวเหล่านี้ต้องปรากฏออกมาเป็นหลักฐานครับ 참회에는요 우리가 변화돼야 돼요. ในการสำนึกผิดนั้นจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง
진정한 회개 앞에서는요, 우리가 성장해야 돼요. และต่อหน้าการกลับใจที่แท้จริงเราต้องเติบโตครับ 내가 내 자신을 보면서 다른 사람이 나를 보면서 내가 변화되고 성장되었을 때 비로소 우리는 회개에 승리한 겁니다. ในตอนที่คนอื่นมองเห็นเราอย่างชัดเจนว่าเราเปลี่ยนแปลงเรามีการเติบโตนั่นหมายความว่าเรากลับใจจริง ๆ แล้วครับ 그때요, 우리에게요, แล้วในตอนนั้นเองครับ 다윗에게 또 배울 것이 뭐냐? 다윗은요, 미래에 대한 소망이 있었어요. สิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องเรียนรู้โดยผ่านดาวิดนั่นคืออะไร ดาวิดมีความหวังในอนาคตครับ 다윗은 초림의 예수 그리스도도 믿었지만요, 더 많이 믿은 사실이 뭐냐? 재림의 예수 그리스도를 믿었다는 สิ่ง 사실입니다. ที่ดาวิดเชื่อคือการที่พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จมาครั้งแรก แต่มากไปกว่านั้นความเชื่อของเขาคือเชื่อในพระเยซูคริสต์ที่จะเสด็จกลับมาครั้งที่สอง 여러분들이 재림에 대한 믿음이 있다면요, ถ้าเรามีความเชื่อในการเสด็จกลับมาครั้งที่สองนะครับ 우선 여러분들은 그 누구보다도 과거를 확실하게 알고 미래를 소망한다는 겁니다. นั่นหมายความว่าเรารู้จักอดีตของเราดีมากกว่าใคร และมีความหวังในอนาคตมากยิ่งกว่าใครเช่นกันครับ 우리의 미래에 대한 소망, 재림에 대한 믿음은요, 철저하게 우리의 과거로부터 시작되는 거예요. ความหวังและความเชื่อเกี่ยวกับการเสด็จกลับมาครั้งที่สองนะครับเกิดขึ้นจากอดีตของเราครับ 내가 어떻게 구원받았고 내가 언제 구원받았고 구원받은 사실이 무엇인지를 분명히 알 때 저와 여러분들은요, 그 증거로 나타나는 것이 오늘이요 미래입니다. ในการที่เรารู้อย่างชัดเจนครับว่าเราได้รับความรอดตอนไหนได้รับความรอดยังไง และเนื้อหาของความรอดนั้นคืออะไร มันจะปรากฏออกมาเป็นวันนี้และอนาคต 구원은 우리에게 과거의 사건으로 일어난 거예요. และเหตุการณ์ของความรอดนั้นเกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ในอดีตของเรา 우리에게 구원은 과거의 사건입니다. เหตุการณ์ของความรอดคืออดีตของเราครับ 거기에 우리가요 기쁨과 순종이 있어야 되는 거예요. แต่ในนั้นต้องมีความยินดีและการเชื่อฟังอยู่ในนั้น 그 사실 때문에 우리가 오늘 살면서요 변화와 성장이 있는 겁니다. และเพราะความจริงในเรื่องราวเหล่านี้ วันนี้เราเลยใช้ชีวิตโดยมีการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตได้ 그때 세상 사람들이 볼 수 없는 과거와 미래까지 시간표를 우리는 볼 수 있는 แล้ 거예요. วในตอนนั้นเราถึงจะสามารถที่จะมองเห็นตารางเวลาที่คนบนโลกใบนี้ไม่สามารถมองเห็นได้ นั่นก็คืออดีตจนถึงอนาคต 그래서 다윗의 인생을 두고 쓴 시가 시편이라면 เพราะฉะนั้นถ้าพระธรรมสดุดีของดาวิดที่ดาวิดเป็นคนเขียน 저와 여러분들도 พวกเราเองก็เช่นกันครับ 땅을 살면서요 다윗처럼 시를 쓸 수 있다는 ใน 겁니다. แผ่นดินนี้ที่เราใช้ชีวิตอยู่เราก็เขียนสดุดีของเราเองได้เช่นกัน 시편을 쓴 다윗, ดาวิดที่เขียนพระธรรมสดุดี 시편 속에서 본 다윗, ดาวิดที่มองเห็นในพระธรรมสดุดี 다윗의 삶이지요. ก็คือชีวิตของดาวิดถูกไหมครับ 저와 여러분들 살면서 เราก็เช่นเดียวกันครับในการดำเนินชีวิตของเรา 우리의 인생을 두고 시를 쓸 수도 있고요. เราอาจจะมองดูชีวิตของเราที่ผ่านมาและแต่งสดุดีขึ้นมา 담은 한 편이라도 담은 짧게라도 썼다면 그 시 안에 우리의 인생이 있는 겁니다. และถึงแม้ว่าจะเป็นบทความสั้นๆ แต่ในนั้นก็มีชีวิตของเราใส่ไว้อยู่ 그래서 먼저요. เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยครับ 오늘 본문의 내용은 그겁니다. เนื้อหาในข้อพระคัมภีร์หลักที่เราอ่านไปนั่นคือเรื่องนี้ครับ 시편 1편의 내용은요. 시편 전체 150편의 요약이라고 생각하시면 돼요. สดุดีบทที่1นะครับขอให้เราเข้าใจว่ามันคือบทสรุปของสดุดีทั้ง150บท 시편 오늘 보신 1편의 내용은요. 전체 6절로 되어 있습니다. เนื้อหาในบทที่1นะครับถูกแบ่งออกเป็น6ข้อ 위에 세 절과 아래 세 절 이렇게 나눠져 있어요. แบ่งออกเป็น3ข้อแรกและ3ข้อหลังครับ 위에 세 절은 곧 의인의 삶이요 아래 세 절은 곧 악인의 삶입니다. 3ข้อแรกคือชีวิตของคนชอบธรรม3ข้อหลังคือชีวิตของ 1절과 1절에 보면 모르죠. 악이 나오고 죄가 나오고 오만이 나옵니다. ถ้าเราดูในข้อที่1นะครับจะมีถึงความสุขความบาปและคนชอบเย้อเย้ยหรือภาษาเกาหลีใช้คำว่าหญิงยโสนะครับ 우리는 악인의 깨를 따르지 아니해야 เรา 되고요. จะไม่ตามทางของคนอธรรม 죄인의 길에 서지 아니하고 และจะไม่อยู่ในทางของคนบาป 오만한 자의 자리에 앉지 아니해야 และจะ 됩니다. ไม่นั่งอยู่ในที่ของอีกคนผู้ที่หญิงยโส 그게 우리의 악에 대한 자세입니다. นี่คือท่าทีของเราที่มีต่อความชั่วครับ 근데 이게 소극적이라면 แล้วถ้าสิ่งนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น 악에 대해 죄에 대해 오만한 그 영적 싸움의 진짜 적극적인 싸움은 어떤 싸움이냐? แต่การต่อสู้จริงๆ ในด้านของฝ่ายวิญญาณต่อความอธรรมนี้คืออะไร 주야로 말씀을 묵상하는 คือ 겁니다. การไข้ควรพระวจนะของพระเจ้าตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนครับ 그때 하나님은 우리에게 어떠한 상황이 환경이 와도 우리를 책임지시고 인도하신다는 내용이 의인에 대한 삶의 내용이에요. เป็นเนื้อหาในการดำเนินชีวิตของคนชอบธรรมที่
ไม่ว่าจะอยู่ในเหตุการณ์ใดก็ตามพระเจ้าจะทรงรับผิดชอบชีวิตของเรา 여러분들이 그걸 어떻게 이해할 수 있고 믿으실 수 있느냐? และเราจะเข้าใจเรื่องนี้แล้วเชื่อได้ยังไงครับ 여러분들의 일상 삶 속에서 확인해 보시기 ขอให้เรา 바랍니다. ลองยืนยันในเรื่องนี้ในชีวิตประจำวันของทุกท่านดูครับ 여러분들 드라마, 영화 많이 ทุ 보시잖아요. กท่านเคยดูซีรีส์เยอะถูกไหมครับ 근데 그 드라마의 특징이 หรือ 있습니다. ว่าในละคร แต่ว่ามันจะมีเอกลักษณ์ของซีรีส์อยู่ครับ 그 드라마는요 결코 의인만 나오고 악인만 나오는 게 아니에요. 늘 의인과 악인이 같이 나옵니다. ไม่มีซีรีส์ไหนที่มีแต่คนดี และไม่มีซีรีส์ไหนที่มีแต่คนเลวจะมาด้วยกันทั้งคู่เสมอ 의인의 스토리가 있어요. ก็จะมีเรื่องราวของคนดีครับ 처음엔 ชอบท 처음엔 연약해요. ำตอนแรกเนี่ยจะอ่อนแอมาก 정말 보는 사람으로 하여금 안타까울 정도로 연약해요. อ่อนแอจนกระทั่งคนมองรู้สึกเอ็นดู คนชอบทำคนนี้ 그 여자들은 막 속이 타서 보는 거죠. แล้วคุณผู้หญิงทั้งหลายก็จะรู้สึกใจร้อนรนว่าทำไมถึงน่าสงสารแบบนี้ 근데 그 사람의 특징이 뭐죠? แต่ว่าเอกลักษณ์ของคนนี้คืออะไรครับ 결코 죽지 않는 데는 ยัง 사실이죠. ไงก็ไม่ตายครับ 드라마를 많이 본 사람들은 คน 아시죠. ที่ดูซีรีส์เยอะน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ 안 본 것처럼 안 웃지 마시고 본 사실대로 웃으시기 เอ่ 바랍니다. ไม่ต้องกั้นยิ้มเพื่อที่จะบ่งบอกว่าตัวเองไม่ได้ดูซีรีส์นะครับขอให้ยิ้มออกมาตามที่ตัวเองดูซีรีส์ไปนะครับ 절대 의인은 죽지 않아요. แล้วคนชอบทำจะไม่มีวันตายจริงๆครับ 그러면 드라마 끝나니까요. เพราะว่าถ้าตายปุ๊บซีรีส์เรื่องนั้นจะต้องจบลงทันที 또 의인의 특징은 뭐죠? แล้วเอกลักษณ์ของคนชอบทำล่ะครับ 처음보다 점점 강해진다는 จะ 거예요. แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อตอนมันผ่านไปครับ 그게 의인의 스토리입니다. นั่นคือเรื่องราวของคนชอบทำครับ 여러분, 저와 여러분들은 그리스도를 믿어요. ทุกท่านครับเราเชื่อในพระคริสต์ 어떤 그리스도를 믿느냐? เราเชื่อในพระคริสต์แบบไหนครับ 가장 연약하게 이 땅에 오신 초림의 그리스도를 믿어요. เราเชื่อในพระเยซูคริสต์ที่มาครั้งแรกในสภาพที่อ่อนแอที่สุด 앞으로 가장 강하게 오실 재림의 그리스도를 믿어요. และเชื่อในพระเยซูคริสต์ที่จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองในภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งที่สุดเช่นกัน 근데 두 분 다 그리스도예요. แล้วทั้งคู่ก็เป็นพระคริสต์ครับ 정확하게 하면 두 분이 아니라 한 분이 초림으로 오셨다가 다시 재림으로 오시는 ถ้าพูด 거죠. ได้ชัดเจนคือมาครั้งแรกและกลับมาครั้งที่สอง 그럼 초림의 그리스도는 정말 연약했느냐? นั่นหมายความว่าการเสด็จมาครั้งแรกของพระเยซูนั้นอ่อนแอจริงหรือเปล่า 연약하게 오신 거지 연약하신 건 아니에요. พระองค์ทรงเลือกที่จะมาอย่างอ่อนแอแต่พระองค์ไม่ได้อ่อนแอครับ 그분은 죽임을 당한 게 아니라 죽으시러 오신 เพ 거예요. ราะพระองค์ไม่ได้มาแล้วถูกฆ่า แต่พระองค์มาเพื่อถูกฆ่า 다시 말하면 그분은 본인 자신이 선택해서 성부 하나님의 말씀대로 선택해서 죽은 선택된 นั่น 죽음입니다. หมายความว่าพระองค์ตายไม่ได้โดยผ่านคนเพราะคนอื่น แต่พระองค์ทรงตายโดยเชื่อฟังพระวจนะคำของพระบิดา และเลือกที่จะมาตายบนโลกใบนี้ 저와 여러분들이요 복음 때문에 가난할 수 있어요. ทุกท่านครับเราอาจจะยากจนได้เพราะข่าวประเสริฐครับ 복음 때문에 죽을 수도 있어요. และเราอาจจะตายเพราะข่าวประเสริฐก็ได้ครับ 그게 내가 선택한 거라면 แต่ถ้าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เราเลือก 내 능력이 아닌 그리스도의 능력으로 내가 선택한 사실이라면 ไม่ใช่ว่าเราเลือกด้วยกำลังของเราแต่เลือกโดยพระคุณของพระคริสต์ 나로부터 선택이 아니라 그리스도가 주시는 능력으로부터 내가 선택한 것이 사실이라면 ถ้าไม่ใช่เราเลือกแต่เราเลือกโดยฤทธานุภาพที่พระคริสต์ทรงประทานให้แก่เรา 그 가난은 결코 가난하지 않고 그 죽음은 결코 죽음이 아니라는 ค 사실이에요. วามยากจนนั้นไม่ใช่ความยากจนและความตายนั้นจะไม่ใช่ความตายอีกต่อไป 그래서 여러분 의인의 스토리를 알면 당연히 반대되는 악인의 스토리를 아시게 และ 되겠죠. เมื่อเรารู้ถึงเรื่องราวของคนชอบธรรมแล้ว เราก็จะรู้ถึงเรื่องราวของคนอธรรมครับ 드라마에서 악인의 스토리는 어떻게 되는 겁니까? เรื่องราวของคนอธรรมในซีรีส์เป็นยังไงครับ 반대예요. กลับกันครับ 악인은 처음에 강해 ต 보여요. อนแรกดูแข็งแกร่งมากครับ 왜 강해 보이냐? ทำไมถึงแข็งแกร่ง 악인이 강해서라기보다는 사실은 의인이 상대적으로 연약했기 때문에 악인이 강해 보이는 มัน 거죠. ไม่ได้หมายความว่าคนร้ายแข็งแกร่งตั้งแต่แรก แต่เพราะคนดีที่เป็นตัวเอกอ่อนแอ มันก็เลยดูเหมือนว่าแข็งแกร่ง 그래서 그 악인은 더 강해질 것이 없어요. มันก็เลยไม่มีอะไรให้แข็งแกร่งมากขึ้นครับ 더 악해지는 거죠. แต่จะชั่วร้ายมากขึ้นเท่านั้นเอง 결국 그 악인은 แล้วท้ายที่สุดคนอธรรมนั้น 망할 수밖에 없고 죽을 수밖에 없고 지옥 갈 수밖에 없는 거예요. ก็จะพินาศและตายและลงนรกแน่นอน 이게 악인의 นั่น 삶입니다. คือชีวิตของคนอธรรมครับ 다시 말해서 ถ้าพูดใหม่นะครับ 그리스도를 믿는 자가 의인의 삶 속으로 들어가는 거고요. ผู้ที่เชื่อในพระคริสต์คือผู้ที่อยู่ในชีวิตเรื่องราวของคนชอบธรรม 그리스도를 믿지 않는 자는 ผู้ที่ไม่ได้เชื่อในพระคริสต์
사단을 따라갔기 때문에 เนื่องจากตามซาตานมาโดยตลอด 악인의 삶 속으로 들어가는 เขาจะ 겁니다. เข้าไปสู่การดำเนินชีวิตของคนอธรรม 그래서 저와 여러분들은 누구냐? เพราะฉะนั้นเราทุกคนเป็นใคร 하나님이 쓰시는 드라마 속의 เรา 주인공이에요. เป็นตัวเอกของซีรีส์ที่พระเจ้ากำลังเขียนอยู่ครับ 하나님의 총 드라마의 주인공은 그리스도고 ในตัวเอกในซีรีส์หลักของพระเจ้าคือพระคริสต์ 그리스도와 함께 저와 여러분들은 가장 쓰임 받는 조연입니다. และเราเป็นตัวละครหลักรองลงมาที่อยู่ร่วมกับพระคริสต์ 하나님이 우리에게 시편을 통해서 เพราะฉะนั้นโดยผ่านพระธรรมสดุดีนี้ 다윗을 통해서 โดยผ่านดาวิด 우리가 구할 것은 구하고 버릴 것은 버리고요. สิ่งที่เราจะขอก็ขอให้เราขอสิ่งที่เราต้องทิ้งก็ขอให้เราทิ้งได้ 그 다윗처럼 우리의 인생을 두고 우리의 시편을 쓰는 저와 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะเขียนพระธรรมสดุดีของเราในชีวิตของเราด้วยความเชื่อ 하나님 감사합니다. ขอบพระคุณพระเจ้า 시편을 통해서 다시금 다윗을 이해할 수 있는 은혜를 주시니 ขอบ 감사합니다. คุณพระเจ้าที่ให้เรานั้นได้เข้าใจดาวิดมากยิ่งขึ้นโดยผ่านพระธรรมสดุดี 다윗의 삶을 통하여 배울 것을 배우게 하시고 ขอให้เราเรียนรู้ในสิ่งที่เราต้องเรียนรู้โดยผ่านชีวิตของดาวิด 버릴 것을 버릴 수 있는 우리의 믿음이 되게 하여 ขอให้เรา 주옵소서. นั้นจะมีความเชื่อที่สามารถที่จะละทิ้งในสิ่งที่ไม่จำเป็นได้ 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.